สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องไม่มีอะไรอัศจรรย์เกินคาดยิ่งกว่าจิตเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับเวลาจะคิดอะไรก็ให้กิเลสทำงานแทนเสียโดยไม่รู้ว่ากิเลสมาทำงานแทนทำของพระพุทธเจ้าเราจะเริ่มประกอบความเพียรประโยคใดคิดขึ้นมาในแง่ใดก็ถูกกิเลสมาขัดมาขวางเสียเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของกิเลสมาขัดมาขวางยังภูมิใจอยู่ภูมิใจด้วยความอ่อนแอภูมิใจด้วยความขี้เกียจขี้คร้านภูมิใจด้วยความทอดถอยน้อยใจมันภูมิใจเป็นหมุนพอใจมันยิ่งเป็นไปได้อย่างนั้นเลยใจหากมันไม่พอใจมันเป็นไม่ได้ถ้าเรารู้ตัวของกิเลสเพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดหากเรารู้เรื่องของมันแล้วทำไมมันจะไม่แก้กันได้วะพระเจ้าแก้กิเลสแท้ไม่ใช่แก้อะไรทำไม่ได้แก้กิเลสทั้งนั้นไม่ว่าส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดแล้วกลอุบายของกิเลสขึ้นแง่ละแง่ใดแก้ไปได้จนหมดไม่มีกิเลสเหลือทำไมจะไม่รู้เรื่องกลวิญญาณของกิเลสมาพูดอยู่เหนือกิเลสต้องรู้เรื่องของกิเลสไม่อยู่เหนือกิเลสไม่รู้อย่างพวกเราทั้งหลายอาจทั้งทำที่การตำรับตำราทั้งครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนจะเป็นแต่ตายสอนตั้งแต่เรื่องกิเลสเป็นข้าศึกทั้งนั้นไม่ได้สอนว่ากิเลสเป็นคุณสอนว่าทำเป็นคุณทั้งนั้นเป็นคุณมหาคุณทั้งนั้นแต่จิตมันทำไมมันไปติดแน่ไปกับกิเลสไปกราบกิเลสอย่างสนิทด้วยความภูมิใจของตัวเองโดยไม่รู้สึกตัวเลยนั่นละเอียดขนาดไหนกิเลสเมื่อทำมันยังไม่เข้าถึงใจกิเลสต้องละเอียดสุดเดียวจนกว่าว่าทำได้แทรกเข้าเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยรู้ไปเลยจนกระทั่งทำเต็มหัวใจกับทำเป็นเดียวกันแล้วมาแง่ไหนกิเลสนั่นน่ะว่างี้เลยที่จะไม่ทันไม่รู้กันนั่นน่ะงานที่ท่านพูดมีความฉลาดแหลมคมด้วยอาจด้วยธรรมภายในจิตใจจริงๆมองดูพวกเราจึงไม่ได้มองดูยากอะไรเลยก็เหมือนพวกเรามองดูวัวดูควายตามทุกท้องนานั่นเราเป็นยังไงเรามองดูควายรู้ว่าเรามองดูไหมไม่รู้จะกัดหญ้ากินด้วยเป็นขนาดเล่นเริงตามภาษีภาษาของมันที่มันเป็นควายมันเป็นสัตว์นี่เราไม่ใช่ควายจริงคือแนะนำเตือนสอนก็เตือนอยู่เรื่อยในอาจในธรรมมีแต่เตือนแต่บอกแต่สอนจะฟังเทศนาว่าการของครูของอาจารย์ที่เราเป็นที่แน่ใจเป็นที่เขารู้เรื่องใจก็มีแต่บอกแต่สอนแต่เตือนอยู่เรื่อยในเรื่องโทษของกิเลสพอจะตั้งความเพียรขึ้นมาว่ากิเลสกีดกั้นความเห็นว่าลำบากมันจะมาแล้วนะคำว่าเห็นว่าลำบากก็คือการจะก้าวออกไม่สะดวกอย่างน้อยก้าวไม่สะดวกมากกว่านั้นจะทำให้หยุดชะงักไปได้เรื่องของกิเลสเรื่องใดมันกว้านเข้ามาขวางไว้หมดเลยเรื่องของธรรมก็ก้าวไม่ออกเลยเรื่องของธรรมต้องการความจริงนั่นธรรมนั้นเป็นความจริงล้วนๆไม่ว่าแต่ทำขั้นใดพื้นของธรรมก็ตามจนกระทั่งถึงธรรมขั้นสุดยอดมีแต่เป็นความจริงล้วนๆไม่มีคำว่าปลอมเลยเราต้องการความจริงเราอยากรู้ความจริงอยากเห็นความจริงจากสิ่งจำปลอมทั้งหลายซึ่งกำลังครอบหัวใจอยู่เวลานี้ดังนั้นความท้อถอยอ่อนแอหรือความขี้เกียจขี้คร้านมันก็ไม่มีอำนาจที่จะมาครอบหัวใจกีดกันเราให้ได้มากนะหมายนักมันก็พอฝ่าฝืนอดทนกันไปได้ก็ทนเพื่อรู้ความจริงนี่ไม่ได้ทนเพื่อจะหมอบราบของกิเลสนี่แล้วทนเพื่อสู้กิเลสอันดับต่อไปก็เพื่อรู้เห็นธรรมซึ่งเป็นของจริงที่ถูกกิเลสครอบเอาไว้ไม่ให้เห็น
เห็นว่าทำคำเดียวเท่านั้นซึ้งถึงไหนความละเอียดอ่อนสุดที่จะพูดจะกล่าวคำว่าทำเท่านั้นครอบหมดโลกธาตุสิ่งที่จะได้คำว่าทำครอบหมดโลกธาตุมายืนยันว่าใครจะไปรู้ใครจะสัมผัสใครจะไปข้อยืนยันนี่มาถ้าไม่ใช่ใจเท่านั้นเพราะใจเท่านั้นเป็นผู้ที่จะสามารถสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมขั้นนั้นๆจนกระทั่งถึงธรรมอันประเสริฐเหนือโลกทั้งหลายก็มีใจดวงเดียวเท่านั้นแล้วใจดวงนี้เองเป็นผู้ประสบเป็นผู้พบเห็นเป็นผู้สัมผัสสัมพันธ์เป็นผู้ทรงไว้เป็นผู้จะนำมายืนยันเพราะเป็นความยืนยันในความรู้ตัวกับธรรมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แล้วต้องสามารถออกมายืนยันข้างนอกได้คำว่าธรรมจึงจะแปลเท่าไหร่ก็ไม่ถูกถ้าไม่ให้ใจแปลซะเองแปลด้วยภาคปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอย่าลืมนี่เป็นธรรมที่เกี่ยวโยงกันอย่างแนบแน่นแยกไม่ออกแยกนิดเสียนิดผิดนิดแยกมากเสียมากผิดมากพระพุทธเจ้าพระสาวกท่านไม่ได้แยกท่านพยายามให้ทำทั้งสามประเภทนี้กลมกลืนกันโดยลำดับลำดาด้วยความภาคเพียรทุกระยะทุกเวลาทุกอิริยาบถนี้แต่การความเพียรเพื่อพยายามเพื่อให้ทำทั้งสามประเภทนี้ให้เข้ากลมกลืนเป็นอันเดียวกันถึงจะเป็นธรรมทั้งแท่งขึ้นมาได้ถ้าลงแยกแล้วไม่ได้เช่นเรียนก็เข้าใจว่ารู้เสียได้เรียนมามากน้อยเอาความจำนั้นมาเป็นมรรคผลนิพพานแต่ทั้งที่มันเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสยังไงความสำคัญมาตนรู้ตนฉลาดมันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเข้าไปแทรกอยู่ในความจำในคำว่าธรรมว่าธรรมมันก็มีแต่ชื่อคำว่าธรรมธรรมจริงมันไม่มีแต่ความจำปลอมของกิเลสที่ไปอยู่บนนั่นเสียมองหาธรรมไม่เห็นเนี่ยที่ว่าปริยัติเราเห็นไม่ใช่หรือไม่ว่าใครเนี่ยเรียนได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วมีกิเลสตัวไหนที่ถ้าหลอกปอกเปิดไปเพราะการเรียนของเราถ้าไม่มีภาคปฏิบัติเข้าไปเกี่ยวข้องเลยมันมีไม่ได้นอกจากสั่งสมกิเลสขึ้นมาในขณะที่เรียนขณะที่จดจำได้มากน้อยเท่านั้นพูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดให้เต็มตามความจริงเป็นอย่างนั้นถ้ามีภาคปฏิบัติแทรกเข้าตรงไหนนั่นแหละความจริงจะเริ่มปรากฏขึ้นมาความจริงเริ่มปรากฏก็ปฏิเวทคือความรู้แจ้งไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัดในธรรมทุกขั้นจะปรากฏขึ้นโดยลำดับลำดานี่ธรรมทั้งสามประเภทนี้มีความเกี่ยวโยงกันอย่างนี้ในหลักศาสนธรรมในหลักแห่งการสอนของพระพุทธเจ้าและการปฏิบัติของสาวกทั้งหลายก็ปฏิบัติอย่างนั้นรู้อย่างนั้นสอนอย่างนั้นด้วยไม่สอนอย่างอื่นให้ถือเรื่องความจริงเป็นหลักใหญ่เป็นจุดเป็นที่มุ่งหมายหรือเป็นความมุ่งมั่นในการปฏิบัติของเราอย่าเอาสิ่งที่เป็นเรื่องเป็นฟืนเป็นไฟหรือเป็นภัยมากีดกันหรือมาเผาความเพียรของเราให้ล้มละลายไปทั้งที่ยังไม่ได้เพียรคือความขี้เกียจอ่อนแอความท้อแท้เลื่อยไหลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของกิเลสให้พากันทราบเอาไว้จะกีดกั้นของจริงทำของจริงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราต้องการความจริงให้เด่นอยู่ภายในจิตใจแล้วนั้นจะเป็นไปเองทุกข์ก็ไม่ต้องมาสนใจกับคำว่าทุกข์ที่จะให้สุดเอื้อมในความจริงทั้งหลายทุกข์ก็ทุกข์เพื่อจะก้าวเข้าสู่ความจริงที่ต้องการนั่นแหละก้าวเข้าไปจะทุกข์มากทุกข์น้อยเคยทุกข์มาแล้วถึงส่วนมากอยากจะพูดร้อยทั้งร้อยเป็นเพราะอำนาจของกิเลสนั้นทำไมจะไปหวั่นไปไหวในเรื่องทุกข์อย่างนี้มันมีอยู่ในขันธ์อยู่ในจิตนี้แล้วธรรมก็จะแก้สิ่งที่เกี่ยวข้องในขันธ์ในจิตนี้ให้มันพังทลายลงไปไม่ว่าจะทุกประเภทใดสมุทัยประเภทใดที่มีอยู่ภายในจิตจะแก้จะถอดจะถอนกันที่นี่ต้องใช้ความพยายามให้มากเห็นว่าธรรมของพระเจ้าเป็นของประเสริฐอันนี้ว่ามันเป็นเห็นมันเป็นหนึ่งแต่ภายในความรู้สึก
ผิวเผินๆนี่เฉยมันไม่ได้รู้อย่างถึงความจริงภายในจิตใจจนกลายเป็นความมุ่งมั่นขึ้นมาให้เกิดความหนักแน่นในความภาคเพียรและประโยชน์พยายามทั้งหลายมันจะเป็นไปไม่ได้สมาธิก็ไม่ได้อยู่ลึกอยู่ตื้นที่ไหนก็อยู่ที่ความรู้อยู่นั่นเนี่ยลึกตื้นที่ไหนก็ศูนย์กลางก็คือความรู้ความพุ่งซ่านก็มันก็ตั้งทับอยู่กองทัพอยู่ที่จิตดวงนี้กิเลสเข้ามาตั้งกองทัพไว้ที่นั่นการมาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาซึ่งเป็นล้วนแต่เป็นเรื่องใหญ่ๆมันก็ขึ้นตรงนั้นเองขึ้นจากกองทัพใหญ่คืออวิชชาเป็นแม่ทัพการมาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็แตกกระจายกันเป็นแม่ทัพนั้นแม่ทัพนี้ไปได้ด้วยอันนี้สร้างมรรคปฏิปทาในธรรมจักรกับโปตระสูตรมองเสื้อที่ดำสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปยกปัญญาขึ้นเลยมีเครื่องทำลายให้กองทัพทั้งหลายเหล่านี้นับตั้งแต่กองทัพเข้าไปถึงแม่ทัพพังทลายไม่มีอะไรเหนือนี้วะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสมาธิสติสัมมาสมาธินั่นเอามานั่นเอามาเครื่องประกอบนั่นเอามาเครื่องหนุนเอามาเหมือนว่าอย่างนั้นคำบอกเอาเข้ามารวมตัวกันมีกำลังหนุนเข้าไปมันพังทลายมันอยู่จุดเดียวกันนี้ไม่อยู่ที่ไหนอย่าไปหาดินฟ้าอากาศว่าจะมีกิเลสตัณหาตัวใดไปอยู่นู้นไม่มีหาหมดโลกธาตุนี่ก็หมดโลกธาตุเฉยๆมันจะไม่เจอเพราะกิเลสไม่เคยเอาที่ใดเป็นสถานที่อยู่ที่ทำลายที่เพลิดที่เพลินของตัวเองนอกจากใจของสัตว์เท่านั้นนี่การทำลายกิเลสเราจะเอาดินฟ้าอากาศมาทำลายได้ยังไงสถานที่นั่นที่นี่มาทำลายไม่สำเร็จเพราะไม่ใช่จุดที่ทำลายอย่าไปเกาไม่ใช่สถานที่ขันมันคันอยู่ตรงที่กิเลสช้อนไข่มันเนี่ยมันทิ่มมันตำมันช้อนมันไข่มันดิบมันดิ้นอยู่ตรงไหนมันคันตรงนั้นมันเจ็บตรงนั้นมันทุกข์ตรงนั้นให้ขุดค้นลงไปเกาลงไปตรงนั้นขุดค้นลงไปตรงนั้นทำลายลงไปตรงนั้นศูนย์กลางของแม่ทัพกิเลสอยู่ตลอดถึงกองทัพทั้งหลายก็คือใจศูนย์กลางแห่งการทำลายของธรรมทั้งหลายที่จะไปทำลายกิเลสก็อยู่ที่ใจเพลกความรู้สึกนั้นเปลี่ยนเข้ามาสู่ธรรมความรู้สึกที่เป็นไปตามหน้าของกิเลสเพลกเข้ามาสู่ธรรมเท่านั้นก็ถูกจุดเดียวกันแล้วทำลายกันลงได้อย่าไปคิดที่อื่นที่ไหนให้เสียเวลาการนั่งการนี้ตลอดถึงอำนาจวาสนาน้อยนี้แต่การสร้างกิเลสขึ้นมาด้วยอำนาจของกิเลสมันสร้างตัวเองของมันขึ้นมาเลยจึงไม่ได้เรื่องในราวอะไรเป็นไปตามหากเป็นไปตามที่แนะนำสั่งสอนนี้จะไปไหนวะความสงบมีได้แท้ๆอยู่ภายในจิตใจตรงนี้ถ้านำธรรมที่กล่าวเหล่านี้มาใช้ควรหนักต้องหนักควรเบาต้องเบาหากเป็นไปในหลักธรรมชาติแห่งความจำเป็นที่บอกกันอยู่อย่างชัดภายในหัวใจของเราผู้ประกอบความเพียรนั่นเลยถึงคราวจะเด็ดมันเด็ดจริงๆมันเป็นของมันเองแล้วก็เห็นผลประจักษ์ในขณะที่ทำกิเลสมันจะคึกขนองขนาดไหนก็เหนือทำไปไม่ได้เมื่อได้จับทำแล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยเงื่อนของกิเลสนั้นเข้ามาสู่ธรรมจับทำซึ่งเขาฟัดกับกิเลสเท่านั้นเองความสงบราบมันก็มีขึ้นในใจอย่าเสียดายอะไรในโลกนี้เสียดายทำไมดินก็เหยียบย่ำกันไปมาอยู่ตลอดเวลาร่างกายทั้งร่างก็คือก้อนดินเหมือนขี้โคลนก็ถูกเพราะมันฉาบขาไปด้วยน้ำมีธาตุน้ำก็มีอยู่ในร่างกายของเรามันถึงไม่แห้งไม่กรอบไปน้ำมันก็มีอยู่ที่นี่อยู่ที่ร่างกายมันก็เหมือนขี้โคลนพอเอาหนังออกก็เลอะไปหมดเหลวไปหมดเปื่อยไปหมดพอจิตวิญญาณผู้รับผิดชอบนี้ออกเท่านั้นอะไรจะมีชิ้นดีมีหมายไม่มีพังไปด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าส่วนใหญ่ส่วนย่อยพังไปพร้อมๆกันโดยลำดับลำดา
จนกระทั่งถึงกระดูกที่แข็งที่สุดก็ทนไม่ได้พังเหมือนกันถ้าขาดความเชื่อมโยงคือความรับผิดชอบของจิตแค่อย่างเดียวแล้วดินดูสิก็เห็นกันอยู่ชัดน้ำเราไปหวังอะไรข้างนอกก็ดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยข้างในก็ดินน้ำลมไฟอากาศก็มีช่องว่างภายในร่างกายนี้มันก็มีอากาศหาอะไรตื่นอะไรกันผู้วิเศษสอนอยู่แท้ๆที่ทำพระพุทธเจ้าสอนอยู่แท้พระองค์ได้รับชัยชนะจากวิธีใดก็นำวิธีนั้นมาสอนวิธีจะแพ้ไม่สอนและไม่สนใจในวิธีที่จะแพ้เพราะเคยแพ้อยู่แล้วเคยหมอบราบกับมันอยู่แล้วที่เด็กไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่โตมากในโลกธาตุนี้มีที่เด็กเท่านั้นเป็นผู้ครอบหัวใจโลกหัวใจสัตว์และมีธรรมเท่านั้นที่จะพังทลายกิเลสออกจากหัวใจสัตว์ให้เป็นอิสระขึ้นมาได้อย่างเต็มตัวไม่มีอะไรฉะนั้นเราอย่าไปกำหนดความกว้างแคบของโลกที่มีอยู่มากน้อยออกเขตจักรวาลอะไรก็คิดไปก็เป็นเรื่องของจิตคิดกว่านู้นกว่านี้ล้มเหลวไปหมดแล้วตื่นความคิดเจ้าของหลงความคิดหลงอารมณ์เจ้าของทั้งวันทั้งคืนมีแต่ความหลงอารมณ์ของตัวเองซึ่งก็เคยหลอกมาอยู่แล้วเป็นประจำมันก็ไม่เข็ดไม่หลับเพราะกิเลสไม่ให้เข็ดหลับความเข็ดของกิเลสจึงไม่เคยมีความเข็ดในกิเลสไม่มีกระทบกระเทือนกันได้รับความลำบากลำบนขนาดไหนมันก็ไม่เข็ดถ้าไม่เอาทำเข้าไปแก้กันไม่มีเข็ดนั่นที่เขาเขียนจนหมายว่าเขาอิ่มธรรมพอปฏิบัติธรรมแล้วจิตใจเหนือยิ้มแย้มแจ่มใสชุ่มชื่นเบิกบานจะพูดให้ใครฟังก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโกหกนะแทนที่เขาจะรับความจริงนี้ไปพิจารณาและปฏิบัติเขาจะไม่รับเขาคิดว่าเราโกหกไปเสียเลยไม่ทราบจะพูดอะไรก็เลยขอพูดให้พระฟังเฉพาะหลวงตาเขาว่านะจิตใจมันอ่อนนิ่มเย็นฟังที่ท่านที่เขาเป็นคฤหัสถ์นะสบายจิตสัมผัสสัมพันธ์กับอะไรมันมีแต่เรื่องความหิวความโหยมีแต่ความลำบากลำบนจากนั้นมาก็เป็นความทุกข์พอคิดในแง่น่าทำให้เกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรๆก็พอไปตามกันนะทั้งที่แต่ก่อนความโลภก็มากหาความพอไม่ปรากฏเลยตั้งแต่รู้จักเรียนสาภาวะมาไม่ปรากฏว่าความพอนั้นน่ะได้ปรากฏขึ้นแล้วจากความโลภแม้น้อยหนึ่งก็ว่าความโกรธก็ไม่เคยพอโกรธได้ทุกเวลาคิดถึงเรื่องให้โกรธบุคคลที่ให้โกรธเมื่อไหร่โกรธได้ทั้งนั้นไม่เคยปรากฏขึ้นมาว่าพอว่าอิ่มตัวทั้งที่เขาพูดนี่ขึ้นชื่อว่าเรื่องของโลกแล้วอยากจะพูดไปหมดเลยว่ามันหาความพอไม่ได้ว่างั้นพอจิตย้อนเข้ามาสู่ธรรมอะไรๆก็พอทีนี้ความพอนี้ทำให้เกิดความสุขความสบายความไม่พอความอยากความหิวความกระหายนั้นมีแต่เรื่องสร้างความทุกข์ขึ้นมาใส่ตัวเองฟังสิเขาพูดพอจิตได้ดื่มธรรมเท่านั้นความพอมันมาตามกันมาเรื่อยๆความพอมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขมากเลยเบาไปหมดในใจไม่ได้คิดว่าได้มีอะไรเวลานั้นมันมีแต่ความพอดีมีแต่ความพอเลยสร้างความสุขให้สบายตลอดนี่ฟังใจเขาพูดแต่ก่อนก็ได้ยินแต่ว่าทำก็ไม่ทราบว่าทำอยู่ที่ไหนคนถ้าไม่ปรากฏภายในจิตใจเจ้าของแล้วจะพูดไม่ได้นะพูดคำเหล่านี้ได้ยินแต่ว่าทำกราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ก็กราบไปอย่างนั้นเลยว่างั้นเพราะเชื่อเดิมเป็นความเชื่ออยู่แล้วว่าภายในจิตปู่ย่าตายายก็พาเชื่อพาเคารพเรื่องสายมาเราก็เกิดความเชื่อความสายตามนิสัย
แต่เวลาได้มาปฏิบัติธรรมข้อนี้มันไม่เป็นเช่นนั้นเลยสิ่งที่ให้เด่นชัดกระจายไปได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือสิ่งที่ปรากฏภายในจิตใจซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี่แหละใจรู้สึกเย็นอิ่มพอทำการทำงานก็ทำไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่มีความทะเยอทะยานแต่ก่อนทะเยอทะยานมากแล้วก็มีความทุกข์มากเนี่ยฟังดิความมั่งความมีก็เคยมั่งเคยมีพ่อแม่กับความมั่งความมีมาพอสมควรไม่ได้อับได้จนเรื่องทรัพย์สมบัติเพราะว่าจะมีความสุขมันก็ไม่เห็นปรากฏนั่นน่ะฟังดินี่พอมาปฏิบัติธรรมความมั่งมีก็มั่งมีอยู่อย่างนั้นแหละทุกวันนี้ก็ไม่จนแต่จิตมันไม่ไปเกาะไปเกี่ยวมันหดตัวเข้ามาสู่ตัวเองนะแทนที่จะไปอาศัยสมบัตินั้นสมบัตินี้ให้เป็นความสุขมันกลับไม่ไปอาศัยซะแล้วย้อนเข้ามาหาตัวเองนี่เลยกลายเป็นความสุขขึ้นมาความสุขขึ้นมาความพอก็พอมาเรื่อยๆและอิ่มตัวมาเรื่อยๆนะนี่จิตนี่เลยกลายเป็นความอิ่มตัวขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนความอิ่มอันนี้จะว่าเป็นยังไงถ้าไม่ว่าทำนะแล้วคำว่าทำอยู่ที่ไหนก็รู้สึกว่าหายสงสัยไปเป็นลำดับลำดารวมตัวเข้ามาสู่จิตดวงนี้นั่นฟังสิเขาก็บอกเขาไม่ได้ลึกตื้นอะไรลึกซึ้งอะไรมากนักแต่พอให้ได้สักขีพยานซึ่งก็ไม่เคยปรากฏว่าผู้ใดมาบอกอย่างนี้อย่างชัดเจนก็ได้อ่านตำรับตำราอ่านหนังสือครูบาอาจารย์ที่เขียนตลอดถึงฟังเทปถ้ามาปฏิบัติการฟังการนั้นอ่านหนังสือก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เมื่อผลมาปรากฏขึ้นจากการปฏิบัตินี้เป็นอีกอย่างหนึ่งให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาแล้วทำให้เกิดความเชื่อในธรรมทั้งหลายที่ได้อ่านได้ยินได้ฟังจากหนังสือและเทปนั้นเข้าไปโดยลำดับลำดานะฟังนี่พูดถึงเรื่องธรรมเลยหายสงสัยคำว่าธรรมมีตลอดเวลานั้นมียังไงก็เพราะจิตเป็นผู้ไปรับรู้ธรรมทั้งหลายจะให้สงสัยไปไหนเพียงรับรู้ขนาดตามภาษานี้ก็เป็นผู้อบอุ่นพอสมควรอยู่แล้วว่าอย่างนั้นน่าฟังเขาพูดผู้ปฏิบัติต้องเป็นผู้มีใจหนักแน่นเข้มแข็งทำอะไรต้องมีความจริงจังอยู่ภายในตัวอย่าให้หล่อแหละงั้นความหล่อแหละนั้นเวลาชอบสู่ธรรมแล้วมันเข้ากันไม่ได้นะเพราะกิเลสไม่มีตัวไหนหล่อแหละแต่มันทำคนให้หล่อแหละต่างหากตัวกิเลสจริงๆไม่ได้หล่อแหละแต่ทำคนให้หล่อแหละคือให้ล้มเหลวไปตามมันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเกี่ยวข้องกับธรรมยังนำความหล่อแหละเข้าไปปฏิบัติต่อธรรมไม่ได้ไม่เกิดผลปฏิบัติไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นสุดท้ายก็เลยรับเอาวันเอาคืนเอาปีเอาเดือนเอาเวลาที่ประกอบความภาคเพียรมาเป็นมรรคเป็นผลแกดีกลับเอาสิ่งอันนี้ไปเป็นเครื่องทับถมโจมตีธรรมให้แหลกไปตามๆกันแล้วเกิดความท้อถอยหยุดชะงักหรือหยุดไปเลยไม่ปฏิบัติตัวให้ดีจิตที่จะควรสงบร่มเย็นได้รับผลจากธรรมด้วยความภาคเพียรก็เลยล้มเหลวไปตามๆกันหมดเพราะทนการถูกกล่อมกิเลสไม่ได้หรือเพราะความไม่รู้ว่าตนได้ถูกกล่อมจากกิเลสนี่เป็นของสำคัญสำหรับการนำไปพิจารณาเราอย่าด่วนหาความสุขความสบายทั้งที่เรายังไม่เคยได้ความสุขความสบายตามทางของศาสดาที่สอนไว้ถ้าสุขก็เพียงเหยื่อล่อของกิเลสเท่านั้นมันเสียบไว้ที่ปลายเบ็ดนั่นให้งับเข้าไปนิดหนึ่งพอมีรสชาตินิดหนึ่งแล้วก็ถูกตวัดเลือดสาดออกในวาระหลังนี้เป็นยังไงสุขมันนั่นแหละเรื่องกิเลสมันทำผิดคนมันทำอย่างนั้นก็มีเหยื่อล่อปลาก็ไม่กินเบ็ดกิเลสมันต้องมีทุกประเภทเค
รื่องล่อของสัตว์โลกโลกนี้ได้ติดมันตลอดมาไม่มีใครมาพูดได้เลยว่าเบื่อซะแล้วเบื่อเรื่องกิเลสนี้เพราะเคยอยู่กับมันมาจำเจมันเคยทรมานมาอย่างจำเจมันเคยโหดร้ายทารุณบีบบี้หีไฟมาเจ็ดเป็นนานแสนนานไม่เคยมีถ้าไม่ได้ทำเข้าไปเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงเครื่องทดสอบเครื่องทำสังหารทำลายมันแล้วจะไม่ได้คำว่าเบื่อกิเลสมาพูดได้เลยการเบื่อกิเลสก็เพราะเห็นเรื่องของกิเลสตามหลักความจริงของธรรมเราถึงจะเบื่อมันได้ให้เบื่อเฉยๆนี่ก็แบบผัวเมียเขาเบื่อกันนั่นแหละเบื่อคนนี้ก็ไปเอาคนนั้นแน่ล้างจากคนนี้ก็ไปเอาคนนั้นเสียมันเบื่ออะไรเบื่ออย่างนั้นทำไม่เป็นอย่างนั้นถ้าทำพาให้เบื่อขึ้นว่าขี้ว่ากิเลสไม่ว่าจะโลภเรื่องอะไรโกรธเรื่องอะไรจะรักอะไรจะชังอะไรมันเป็นเรื่องของกิเลสเหมือนกันหมดรู้ทันกันหมดเนี่ยมันไม่ได้จับนี่แล้วปล่อยนู้นถ้าทำท่านก็ไม่ไปจับไปอุ้มท่านไปกอดไปรัดท่านขอให้เอาสิ่งที่มันกอดมันรัดตัวเรานี่ออกเถอะความอิสระจะมีเองที่ว่าพุทธังธรรมังสรณังคัจฉามินี้ก็เป็นเห็นทิศทางเดินเป็นที่อาศัยในเวลาดำเนินแต่พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วธรรมเหล่านี้ก็มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสียจะว่าปล่อยวางไม่ปล่อยวางมันก็รู้อยู่ภายในตัวเองสันทิฏฐิโกเป็นยังไงเหมือนอย่างสถานที่นี่มันมีทางเข้ามาพอก้าวเข้ามาถึงที่แล้วทางกับสถานที่นี่ก็หมดปัญหาไปเองคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นที่เกาะที่ยึดที่เหนี่ยวของจิตใจเพื่อก้าวสู่ความเป็นอิสระให้ถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็เป็นเช่นเดียวกันนั้นเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เคยเกาะเคยยึดมานั้นมันก็หมดปัญหาจากนั้นไปเองเข้ามาถึงจุดที่พอกับความต้องการขอให้พากันตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติมีมากผมก็ทนธรรมดามากมันก็ต้องอึดอัดเหนื่อยหน่ายเป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็ใครก็รู้มันไม่สะดวกสบายไม่คล่องตัวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนความมีน้อยเราคิดดูตั้งแต่เวลาไปประกอบความภาคเพียรไป2 องค์เป็นอย่างหนึ่ง3 องค์เป็นอย่างหนึ่งไปถึง3 องค์ไปแล้วไม่เป็นท่าสำหรับนิสัยของผมเองเป็นเช่นนั้นไปคนเดียวแล้วมันมอบไปเลยเนี่ยเหมือนน้ำไหลลงช่องเดียวมันมีกำลังมากเป็นกับตาก็อยู่กับเราคนเดียวอยากคบอยากฉันอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่กินเพราะไม่มีความห่วงใยกับใครไม่มีสัญชาตญาณที่จะไปรับผิดชอบใครมีความรับผิดชอบในตัวคนเดียวจะเป็นจะตายมันก็รู้ตัวอยู่แล้วการฝึกทรมานจะถึงขั้นไหนมันก็รู้ตัวอยู่เพราะเราฝึกเราทรมานเพื่อความรู้ความฉลาดไม่ใช่เพื่อความโง่ทำไมจะไม่รู้วิธีปฏิบัติต่อตัวเองหนักเบามากน้อยเพียงไรต้องรู้การประกอบความภาคเพียรก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ที่ไหนมันก็เป็นตัวของตัวอยู่ตลอดเวลาไม่มีผู้ใดมาแย่งมาชิงเอาเวลาหน้าที่การงานของตนให้ขาดรากขาดตอนไปก็มีแต่เรื่องของตัวเองโดยเฉพาะจนกระทั่งถึงจิตมันมีความสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ตามลำดับลำดาแล้วนั่นก็ยิ่งเนี่ยยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับหมู่กับเพื่อนอยู่คนเดียวทั้งวันเป็นความสนิทแนบแน่นภายในจิตใจเป็นความเหมาะสมตลอดเวลานี่ก็ย้อนกลับมาหาเรื่องของหมู่ของคณะที่มีจำนวนมากเป็นอย่างไรมันก็ได้สัดได้ส่วนกันมีน้อยเป็นอย่างมีมากเป็นอย่างแต่ก็เพราะว่าต่างคนก็ต่างอาศัยครูอาศัยอาจารย์อาศัยการได้ยินได้ฟังเราก็เห็นเหตุผลอันนี้เพราะเราก็เคยเป็นมาแล้วจึงต้องได้รับกันไว้ทั้งที่ไม่สะดวกในทางหนึ่งก็ต้องคิดในแง่หนึ่งเพื่อบวกลบคูณหารกันไปถูถ่ายกันไปเพราะฉะนั้นเวลาหมู่เพื่อนมาอยู่ก็ให้มองดูจุดคือตัวเองเป็นของสำคัญมากยิ่งกว่าจะมองผู้อื่นใดมาอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากก็เป็นที่ว่าต่างคนต่างอาศัย
ต่างคนต่างมาหวังอัดหวังทำด้วยกันแต่สำคัญก็หวังเพื่อใครก็หวังเพื่อเราแต่ละรูปแต่ละนามให้สนใจในจุดนี้ให้มากใครจะผิดก็ไม่เท่าเจ้าของผิดใครจะดีก็ไม่เท่าเจ้าของดีเพราะเจ้าของจะเป็นผู้รับผลแห่งความดีได้ชั่วของเจ้าของเองแก้ก็แก้เจ้าของเองต้องให้หมายถึงจุดนี้เป็นสำคัญในการปฏิบัติตัวอย่าไปถือเรื่องถือราวใดๆของผู้ใดมาเป็นข้อข้องใจมาเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินของตัวเองความผิดความถูกนั้นแนะนำตักเตือนสั่งสอนหรืออบรมกันได้พูดกันได้เพราะต่างคนต่างมามุ่งอัดมุ่งทำด้วยกันพูดกันได้ไม่รู้เรื่องมันมีอย่างเหรอมนุษย์นี่นำซ้ำยังเป็นภาคปฏิบัติเหตุใดจะพูดกันไม่รู้เรื่องเหตุใดจะพูดกันไม่ฟังคำกันด้วยเหตุผลแต่ทั้งที่มาตั้งใจมาปฏิบัติทำซึ่งเป็นองค์เหตุผลอยู่แล้วต้องยอมรับกันเรื่องความอวดดิบอวดดีอวดเด่นอวดรู้อวดฉลาดอวดอะไรต่ออะไรนั้นเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องของโลกล้วนๆอย่านำเข้ามาให้เป็นอุปสรรคมากีดขวางในวงหมู่คณะและตัวเองผู้ดำเนินธรรมให้เสียไปเลยนี่ทำล้วนๆเท่านั้นที่มาปฏิบัติอย่างน้อยก็ให้ตำหนิตนว่าต่ำไม่เสมอนั่นแหละเหมาะแล้วเปิดทางความให้อภัยแก่หมู่คณะไว้ให้มากอีกก็เป็นสุขการปฏิบัติให้ดูเรื่องของเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเพื่อเราไม่ว่าข้อวัดปฏิบัติภายนอกภายในเป็นเรื่องทำเพื่อเราแต่เมื่ออยู่กับหมู่กับเพื่อนก็เกี่ยวโยงกันจึงต้องมองดูท่านมองดูเรามองดูความหนักเบามากน้อยในวงคณะด้วยกันเพื่อให้มันเหมาะสมทั้งท่านทั้งเราที่อยู่ด้วยกันไม่ให้หนักมากไปในบางรายไม่ให้เบามากไปจนขี้เกียจจะเน่าเฟะเป็นบางรายไม่ให้มันเป็นเช่นนั้นมันนั่นไม่ใช่ธรรมตั้งใจปฏิบัติการฝึกหัดอบรมทางด้านจิตภาวนาก็เคยสอนดูเสมอทั้งภาคสมถะทั้งภาควิปัสสนาสอนจนเต็มภูมิขอให้มีความจริงจังต่อหน้าที่ในธรรมขั้นนั้นๆของตนดูนิยาเข้าใจว่าอะไรๆมีในเวลานั้นสิ่งเหล่านี้มันเคยเป็นอยู่แล้วในหัวใจมันคอยจะแยบนู่นแยบนี่บางครั้งเข้ามาได้ชั่วขณะมันออกไปจะเป็นเวลากี่ชั่วโมงมันถึงจะมาแยบได้สติอีกทีนั่นแหละผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเห็นนั่นเองต้องให้เอาจริงเอาจังอยู่ในสนามรบคือที่จิตนี้ผู้กำหนดอานาปานสติก็ไม่ให้มีอะไรมาเกี่ยวมากวนคือจิตนี่ไม่ให้มันคิดไปเรื่องอะไรไอ้เรื่องภายนอกที่จะมากวนมันไม่มาแหละจิตนี่แหละเป็นตัวขนองออกไปยุ่งนั้นยุ่งนี้แล้วหาว่านั้นมีอารมณ์นั้นหาว่าเป็นอารมณ์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้หานั้นมายุ่งหาอันนี้มายุ่งอะไรจะมายุ่งถ้าจิตไม่กระเพื่อมตัวออกไปสู่สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นเรื่องราวสิ่งเหล่านั้นมาขึ้นมาไม่ได้นะจิตเป็นผู้ไปปรุงไปแต่งไปสำคัญนั่นหมายไปวาดภาพวาดโพสขึ้นมาหลอกตัวเองแล้วก็เป็นมาเท่าไหร่แล้วขณะที่จะบำเพ็ญธรรมเพื่อเอาของจริงไม่ใช่ของหลอกอย่างนั้นทำไมจะทำไม่ได้ต้องตั้งใจลงให้แน่วแน่ต่องานของตนเองในขณะที่ทำราวกับว่าไม่มีอะไรมีแต่ความรู้กับงานที่ทำอยู่เพียงเท่านั้นภาวนาเหมือนกันอย่าไปกำหนดว่าช้าหรือเร็วนานหรือช้าหรือขนาดไหนไม่ต้องไปยุ่งให้ดูที่เหตุที่มันปรากฏที่สิ่งที่ปรากฏกันอยู่นั้นก็คือความรู้กับงานที่ทำมันจะไปสั้นไปยาวให้มันรู้อยู่ตรงนั้นเองอยู่ในจิตปัจจุบันแล้วจิตมันจะเคลื่อนไหวเป็นยังไงโดยอาศัยทำเครื่องบังคับเช่นพุทโธหรืออานาปานสติเป็นต้นบังคับไว้กับธรรมเหล่านี้ในนั้นกิเลสจะเอาไปหุงไปต้มไปตุ๋นกินทั้งหมดให้อยู่กับนี้ทำมาท่านไม่ต้มใครเลยสุกแบบทำแล้วสบายถ้าสุกแบบกิเลสแล้วเละไปหมดเน่าเฟะเหม็นคลุ้งใช่ไหมล่ะให้อยู่ที่ตรงนั้นลมหายใจจะละเอียดขนาดไหนไม่ต้องไปกำหนดไปคาดไปหมายให้ดูอยู่ตามเหตุการณ์ที่เป็นในวงปัจจุบันมันจะไปไหนจนกระทั่งถึงลมหายใจมันดับจิตก็ดับให้มันรู้ที่ไม่มีอะไรรู้ให้มันเป็นกรรมฐานหัวต่อให้มันรู้ที่นั่นน่ะคำว่าให้มันรู้นั่นน่ะมันดับเมื่อไหร่มันไม่เคยดับเป็นอะไรก็จะรู้กันมาหมดในขณะที่ภาวนาเราได้เห็นทันทีสิ
ได้ยินแต่ครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าจิตมันรวมแปลกประหลาดอัศจรรย์เป็นยังไงจิตเราก็มีสิ่งที่จะทำให้แปลกประหลาดของเรามีได้เหมือนกันเมื่อเหตุพร้อมที่จะทำให้ผลปรากฏขึ้นมาเช่นนั้นต้องเป็นขึ้นได้ด้วยกันทุกคนเลยสิ่งที่ท่านไม่เคยพูดเราก็จะเห็นในตัวของเราไม่มีอะไรที่จะพิสดารยิ่งกว่าจิตแหลมคมยิ่งกว่าจิตละเอียดยิ่งกว่าจิตสิ่งที่ไม่เคยรู้จะรู้ขึ้นมาเห็นขึ้นมาภายในจิตนี่ส่วนตาหูจมูกลิ้นกายมันมีขอบเขตของมันไม่เลยขอบเขตนั้นไปได้แหละสิ่งนี้มันเคยรู้เคยเห็นอะไรเคยได้ยินอะไรมันก็แค่นั้นแหละเลยนั้นไปไม่ได้แต่จิตนี้ไม่เช่นเช่นนั้นมันละเอียดละออกลึกซึ้งกว้างขวางมากทีเดียวพิสดารมากยิ่งให้จิตมีความสงบร่มเย็นและมีทางเดินออกด้วยปัญญาด้วยแล้วก็ยิ่งเวิ้งว้างไปเลยสิ่งไม่เคยรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นเห็นกิเลสประเภทใดที่มันเคยเป็นภัยมันฝังจมนี่มันเปิดตัวขึ้นมาด้วยอำนาจของปัญญาด้วยอำนาจของสติเปิดเผยขึ้นมาฆ่ากิเลสฆ่าด้วยวิธีใดก็ไม่ต้องถามใครมันเป็นไปในตัวนั่นน่ะระหว่างกิเลสกับธรรมซึ่งเป็นข้าศึกกันที่เรานำมาปฏิบัติอยู่ในเวลานั้นมีคำว่าสงบท่านพูดไว้พอประมาณ จะพูดอะไรทุกแง่ทุกมุมทุกกระทงมันไม่หวาดไม่ไหวที่จะนำมาพูดขอให้ผู้ปฏิบัติได้พิจารณาได้ปฏิบัติแล้วเข้าใจในตัวเองหยาบละเอียดหรือลึกตื้นขนาดไหนจะทราบกว้างแคบขนาดไหนจะทราบในวงปฏิบัติของตัวเองนี่ถึงเป็นสมบัติของตัวเองแท้ขณะที่เรารู้อัดรู้ทำไปมากน้อยก็เป็นขณะที่ฆ่ากิเลสไปตามๆกันนั่นไปพร้อมๆกันไม่ใช่รู้โดยเฉยแล้วกิเลสหัวเราะเยาะอยู่ไม่เคยมีกิเลสก็ต้องหมอบราบไปเรื่อยๆนี่เป็นวงสมถะอันนี้ถ้าเราก็ยังทำไม่จริงทำไม่ได้หาความสงบไม่ได้เราจะเอาความสุขที่ไหนจากวงศาสนาจากวงปฏิบัติของเราหรือจากการปฏิบัติของเราจากเพศของเรามันก็ไม่ผิดแปลกอะไรกับโลกเขานี่ผ้าเหลืองก็เคยพูดแล้วแต่ว่าพันมันจะมาทำให้มองเห็นตัวคนก็ได้ผ้าเหลืองแปลกประหลาดอัศจรรย์อะไรถ้าเจ้าของไม่ทำตัวให้เป็นของอัศจรรย์ด้วยอัดด้วยธรรมของพระเจ้าอันนี้เป็นเครื่องประกาศให้โลกทราบเท่านั้นให้ตัวเองทราบเท่านั้นไม่ใช่เรื่องวิเศษวิโสตามความมุ่งหมายของธรรมที่ท่านสอนไว้ความวิเศษวิโสก็คือทำภายในจิตใจของผู้ปฏิบัติได้มากน้อยนั่นแหละเป็นความวิเศษทำมันจริงจังสงบเย็นก็เคยได้พูดให้ฟังเราไปอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านเคยพูดเราอัศจรรย์จนน้ำตาร่วงตอนนั้นพูดเป็นอยู่ที่ถ้ำสาริกาเหตุที่จะเป็นก็นั่นแหละท่านก็จนกรอกท่านถึงได้เหตุได้ผลท่านเอาตัวรอดได้เวลาจนกรอกมันตั้งเลยถ้าจิตปัญญาเราคนเราเกิดได้มีได้ในขณะที่จำเป็นไม่ใช่จะโง่ตลอดเวลาเมื่อถึงคราวจำเป็นแล้วอัตตาหิอัตโนนาโถมาเองเป็นเองเพราะไม่มีใครที่จะพึ่งจะอาศัยอยู่ก็อยู่คนเดียวด้วยแล้วจะหวังพึ่งใครสิ่งเหล่านี้มีใครที่จะมาถอดมาถอนมาช่วยหยิบยกออกได้หรือความทุกข์ที่มันเต็มอยู่ในธาตุในขันธ์ในจิตในใจถ้าไม่ใช่เราเป็นผู้พิจารณาเพื่อหลบหลีกปิดตัวให้เอาตัวรอดไปได้มันก็มีเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถก็มาเองท่านพูดให้ฟังโอ้อัศจรรย์เจ็บบิดปวดหนักเป็นอยู่เรื่อยถ่ายเรื่อยเอายาอะไรมากินก่อนแล้วอะไรมากินก่อนแล้วสุดท้ายเวลามันจะทำเราเนี่ยโยนยาเข้าป่าไปหมดแล้วมันเป็นยังไงก็เป็นเถอะเกิดมาก็ไม่ได้เกิดกับอยู่กับยาหวานมันก็เป็นอยู่ในธาตุในขันธ์เอาจะเป็นก็เป็นจะตายก็ตายวันที่จะเอากันให้เต็มที่มันก็เอาเลยกำหนดพิจารณาเรื่อยเวลามันจนเกาะมันทุกข์มันก็บีบเข้ามาสติปัญญาก็บีบกันลงไปในตรงนั้นนี่มันก็รู้เลยพอจิตลงเพิบนี่ว่าโอ้โลกธาตุนี่หมดทันทีคือหมดในความรู้สึกไม่มีอะไรเลยอย่างนี้เห็นแต่ความแปลกประหลาดอัศจรรย์อยู่กับความรู้นี้อันเดียวเหมือนประหนึ่งว่าครอบไปหมดโลกธาตุมีแต่ความรู้อันเดียวนี้เท่านั้นต่าง
พอจิตถอนขึ้นมาโลกหายหมด นั่นตั้งใจกันพูดเราอัศจรรย์ตอนที่อะไรเจ้าป่าเขามาจะมาฆ่ามาทำลายท่านแบบเหล็กต้องถอดมาเหมือนกันในที่เขียนไว้ในประวัติของท่านคือนิสัยท่านในทางความรู้แปลกๆต่างๆท่านเป็นมาตั้งแต่ต้นเรื่อยมานั่นแหละตามนิสัยเพราะฉะนั้นท่านถึงชำนาญมากท่านเคยเป็นมาตามนิสัยเวลามาเป็นเราก็เป็นจริงๆก็อัศจรรย์เหมือนกันผมเป็นอยู่ที่น้องผืนพิจารณาร่างกายเนี่ยแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าทุกข์มีมากนะพิจารณาร่างกายธรรมดาต่างๆมันก็ลงกันอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลยว่างๆไปหมดโอ้เป็นชั่วโมงนะมันเป็นอย่างนั้นเวลาจิตถอนขึ้นมาแล้วกำหนดดูอะไรมันก็ว่างไปหมดนะนั่นแหละผลที่ยังเหลืออยู่จากจิตที่ลงในขณะนั้นถอนขึ้นมาแล้วใช้ความคิดก็คิดได้แต่มันพอคิดย่ำดับไปเสียกำหนดดูอะไรมันก็ไม่เห็นดูกุฏินั้นกุฏินี้ดูต้นไม้ในวัดมันก็ไม่เห็นมันว่างไปหมดเลยมันยังว่างของมันอย่างนั้นถึงอัศจรรย์อันนี้ก็อัศจรรย์เกินคาดเหมือนกันเป็นประเภทหนึ่งในส่วนที่อัศจรรย์ในเรื่องต่อสู้กับทุกขเวทนาดังที่กล่าวแล้วนั้นที่จะเป็นสามัญญมนต์คอยดูว่าเป็นอย่างนั้นก็เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เห็นนี่มันพูดได้เป็นกับเจ้าของรู้เป็นกับเจ้าของทำไมพูดไม่ได้ทำเป็นปัจจตังรู้เฉพาะเจ้าของแท้ๆสันติโกเป็นสิ่งที่จะรู้ได้พูดได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มตามความจริงนั้นก็ตามก็อาศัยความจริงนั้นนำออกมาพูดได้คือว่าถ้าเป็นภาพเป็นพจน์ก็ยังได้ถึงไม่ตรงกับความจริงนั้นก็ตามก็ยังพอเป็นคุยหมายป้ายทางได้สำหรับผู้ฟังเพื่อยึดเอาเป็นคติถึงได้กล้าพูดว่าใจนี่พิสดารมากหนามีกล้าพูดเลยไม่กล้าพูดยังไงก็มันเป็นให้เห็นรู้เห็นเป็นให้เห็นอยู่แต่อะไรจะเป็นพิสดารยิ่งกว่าใจเราจะไปคาดใจคาดไม่ถูกทางนั้นแหละคาดกับผิดไปทั้งไผ่ใจที่ได้รับการฝึกฝนรับการทรมานชำระซักฟอกออกในสิ่งที่ยืนในกรอบหรือในข่ายแห่งความคาดเอาออกให้หมดเสียทีนี้อันนี้แหละพาให้คาดให้หมายถูกก็ถูกตามอำนาจของอันนี้เองมันไม่ถูกตามอำนาจของธรรมอันนี้ใครฆ่าก็ฆ่าได้เพราะกิเลสพาฆ่ากิเลสพาด้นพาเดาผิดถูกมันก็ไม่ไปจับพิรุธกิเลสนี่เพราะกิเลสไม่ให้จับมันกล่อมให้หมดผิดขนาดไหนมันก็ยอมรับว่าถูกอยู่นั่นน่ะถูกตามเรื่องของกิเลสนะไม่ใช่ถูกตามเรื่องของความจริงแล้วใครจะไปเห็นโทษของมันได้เมื่อไม่มีสิ่งที่จะจับโทษมันได้คือไม่มีความรู้ที่จะเหนือมันพอจะจับโทษจับพิรุธมันได้แล้วจะเห็นพิรุธเห็นโทษของมันได้พอจะถอยตัวหาได้ยังไงแต่เมื่อทำจับเข้าไปมันเห็นนี่มันรู้นี่รู้ไปตรงไหนที่เดี๋ยวมันพังออกเอามันเต็มที่เต็มแรงแล้วพังก็จนหมดเอาฆ่าจิตตรงนี้น่ะจะคาดได้ยังไงอะไรจะพิสดารเกินคาดเท่าจิตอะไรจะอัศจรรย์เกินคาดเท่าจิตในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นของพิสดารเป็นของจิตประเสริฐเลิศเลอยิ่งกว่าจิตนั่นพูดได้เต็มปากตรงนี้แต่จะไปคาดได้อย่างนั้นนี่คาดไม่ได้ทั้งนั้นไม่มีอะไรมาคาดแล้วเมื่อถึงหลักธรรมชาติแล้วคาดไม่ได้สิ่งที่คาดคือเรื่องของกิเลสมันคาดตาคาดนั่นกันกิเลสก็พังไปเสียเอาอะไรมาคาดโลกจะว่ามีก็ว่าแยกออกไปว่ามีอันนั้นมีอันนี้มีอันนั้นต้นไม้นี่ภูเขานั้นดินฟ้าอากาศว่ากันไปตามเรื่องที่เราเคยรู้เคยเห็นแต่อย่าลืมนะว่าจิตนี้เป็นผู้ไปให้ความหมายนะจิตเป็นผู้ไป
แยบออกไปว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่ธรรมชาติอันแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นเขาว่าเขาเป็นยังไงเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรมีได้มีก็จริงเอาอย่างนั้นเช่นอย่างต้นเสาที่เรานั่งชั้นลาที่เรานั่งอยู่นี้คำว่ามีเขารู้ความหมายของเขาไหมว่าเขามีมันก็เหมือนไม่มีนั่นเองถ้าจิตไม่ไปให้ความหมายที่อย่างเดียวนี่พอจิตหมดเรื่องสาระป้ายสีสิ่งนั้นสิ่งนี้เที่ยวยกนั่นยอนี่เหยียบนั่นหมดไปจากจิตแล้วก็ต่างอันต่างจริงแต่ยิ่งมีแต่ความรู้ล้วนๆอยู่ภายในตัวไม่แยกออกไปแล้วมันก็เหมือนโลกไม่มีนี่มีอะไรหลงก็หลงสิ่งที่เป็นของสำคัญว่ามีว่าเป็นว่าดีว่าชั่วมันจะของไปสำคัญมันก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนที่มันสำคัญก็แก้เข้ามาตามลำดับดาจนกระทั่งถึงหมดไม่มีอะไรเหลือความสำคัญก็มาหลอกไม่ได้นี่เป็นอย่างสัญญาในขันนี้มันก็มีของมันแต่ไม่มีอะไรที่จะหลอกให้หลงกิเลสตัวหลอกมันตายหมดแล้วก็ยังแต่ขันเรียกว่าขันล้วนๆหลอกใครที่ไหนขันล้วนไม่เคยหลอกใครที่ได้กิเลสหรอกครับเอาขันมาเป็นเครื่องมือหลอกการสมถะก็สงบให้เห็นจากภาคปฏิมาตินี่แหละขั้นปัญญายิ่งพิสดารขั้นวิมุตติหลุดพ้นแล้วไม่ต้องพูดพ้นที่ไหนถามหาอะไรพระนิพพานมันถูกบีบถูกบังคับอยู่ตรงไหนทุกข์มันทุกข์อยู่ตรงไหนทุกข์อยู่ที่ตรงที่บีบถูกบังคับผู้ถูกบีบถูกบังคับก็คือใจเมื่อได้เปิดสิ่งเหล่านี้ออกหมดถอดถอนออกหมดไม่มีอะไรบังคับแล้วก็เป็นอิสระเต็มตัวเป็นความรู้ในหลักธรรมชาติจริงไม่ใช่ความรู้เจือปนไปด้วยความเสกสรรปั้นยอแทรกซึมไปด้วยยาพิษทั้งหลายเหมือนแต่ก่อนเป็นความรู้ล้วนๆเป็นความรู้ในหลักธรรมชาติความรู้นี้จึงพูดไม่ถูกนะที่นี่นะที่เรารู้เด่นๆอะไรๆอย่างนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งนะพูดความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ที่เป็นอยู่ในขั้นสมมติเช่นเสียงมากระทบก็ได้ยินแยบขึ้นปรากฏนี่ความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ในวงอนิจจังในวงไตรลักษณ์ทั้งนั้นแหละเพราะมันเป็นสมมติได้เห็นได้ยินได้สัมผัสสัมพันธ์อะไรเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องความรู้ที่อยู่ในวงของสมมติเพราะสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งสมมติธรรมชาติที่รู้รับกันนี่ก็เป็นสิ่งสมมติแล้วนอกจากนี้แล้วเป็นยังไงนั่นพูดไม่ถูกเพราะไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ดังที่ว่าพระอรหันต์ท่านพูดที่ยังนอนหลับอยู่แล้วไม่ใช่พระอรหันต์ดังที่ว่าพูดวันประชุมคราวที่แล้วนั่นมันเคยเห็นอรหันต์อะไรอยากจะยกตัวขึ้นมาให้เด่นให้ดังเหยียบหัวตัวเองมาไม่รู้แล้วถ้าทำคนอื่นเสียไปอีกมากมายให้มันรู้เรื่องซะก่อนสิพระอรหันต์ท่านนอนหลับหรือไม่หลับก็ให้รู้สิชาคละที่ว่าพระอรหันต์ท่านตื่นอะไรของท่านตื่นก็ไม่เห็นในตัวเองสิอะไรหลับอะไรพักเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ก็ให้รู้สิถ้าลงมันรู้ทั้งสองนี่แล้วมันไม่ได้สงสัยต่างคนต่างรู้ว่าธาตุขันธ์มันพักตัวหรือว่าหลับยังไงหลับคนมีกิเลสหลับเป็นยังไงคนไม่มีกิเลสหลับเป็นยังไงเราจะสงสัยที่ไหนเพราะความมีกิเลสเราก็เคยมีกิเลสเราหลับด้วยความมีกิเลสของเราก็ในธาตุในขันธ์ของเราก็เคยหลับด้วยทั้งที่ไม่มีกิเลสภายในใจก็รู้อยู่แล้วประจักษ์ใจอยู่แล้วแล้วจะสงสัยอะไรนี่พูดอย่างว่านี่พอฟ้ากระหึ่มก็หึ่มโอ้คิดถึงกรุงเทพพอได้ยินฟ้ากระหึ่มก็หึ่มโอ้คิดถึงกรุงเทพเคยเห็นกรุงเทพได้ยินแต่เขาว่านั่นไม่เคยเห็นกรุงเทพแต่คิดถึงกรุงเทพพอได้ยินฟ้ากระหึ่มก็หึ่มโอ้คิดถึงกรุงเทพแล้วเคยไปเห็นกรุงเทพไม่เคยเห็นได้ยินแต่เขาว่าอันนี้ก็เหมือนกันเวลาที่พระท่านพระอรหันต์ท่านยังมีนอนหลับอยู่แล้วนั่นไม่ใช่พระอรหันต์ผู้ที่ว่าไม่ใช่พระอรหันต์นั่นคือคนประเภทไรไม่หาไม่ดูตัวเองบ้างมันโง่มันฉลาดไปถึงไหนแล้วนี่ดูนี่สิแต่ที่มาเข้าไปแล้วมันก็รู้เองเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เป็นเรื่องของสมมุติแม้แต่รถยนต์เขายังพักเครื่องเวลาติดเครื่องมันไปรถยนต์มันมีวิญญาณอยู่
มันไม่เห็นมีวิญญาณแต่เวลาติดเครื่องมันยังติดดังปืนเห็นไหมมันเอาวิญญาณมาจากไหนมันดังของมันได้มันยังดับของมันได้เวลาคนให้ดับผู้ขับก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะติดเครื่องอยู่ก็ผู้ขับนอนหลับได้สบายแบบนี้ในรถถ้าจะหลับนะชาคณธรรมนี้ไม่ได้อยู่ในวิสัยที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์กันชาคณธรรมของพระอรหันต์คือจิตที่บริสุทธิ์นั้นเอามาวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างไรสมมติความรู้กิเลสบีบหัวอยู่ตลอดเวลาจะไปวิพากษ์วิจารณ์ชาคณะของพระอรหันต์ไม่ละอายตัวเองบ้างเหรอหรือยังมาตัวเองภูมิฐานตัวเองมีความรู้ความฉลาดขายตัวเองไปเท่าไหร่แล้วอันนั้นมันอยู่ในอำนาจของขันธ์นี่แหละเนี่ยจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ดีในอำนาจของขันธ์ธรรมชาตินั้นเป็นธรรมชาตินั้นที่ว่าชาคละก็ตื่นอยู่ออกมาถึงธรรมชาตินั้นน่ะไม่ได้คุ้นกับอะไรเลยเป็นของตัวเองขึ้นมาเป็นธาตุเรื่องขันธ์จะระงับดับไปคือความรู้ที่จะมารับวันนี้มันกระดับไปหมดมารับรูปรับเสียงรับกลิ่นรับรสในขณะที่ขันธ์มันพักนี่ตาหูจมูกลิ้นกายตาก็พักความรู้ที่จะเดินผ่านทางสายตานี่ก็พักทางหูก็พักไปหมดเวลานั้นไม่ออกมารู้มารับมาแสดงสมมุติหลับความรู้ประเภทนี้กระดิกตัวขึ้นมาก็รับทราบไปหมดก็ตื่นเนี่ยฟังที่ว่าความรู้นี่พักตัวความรู้นี่พูดง่ายๆว่าความรู้นี่เกิดขึ้นความรู้นี่ดับไปมันเป็นชาคละเมื่อไหร่นั่นเกิดขึ้นแล้วดับไปมันเป็นวิมุตติเมื่อไหร่นั่นฟังเอาสิธรรมชาตินั้นไม่ได้มีอันนี้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั้นจึงอยู่ในวงสมมุติด้วยกันมีนาเข้าไปไม่อยากจะรู้แต่ท่านผู้รู้จริงๆท่านไม่ได้มาพูดอย่างนั้นน่ะประกาศขายโง่ตัวเองใครที่ว่าเป็นอรหันต์นอนหลับได้อยู่นั่นนอนยังหลับอยู่ไม่ใช่อรหันต์อยากจะให้เขาพูดว่าคนที่ไปหาทำนายได้อย่างนั้นแหละคือจอมอรหันต์อยากให้เขาว่างั้นเหรอจอมอรหันต์พูดหลับตาพูดเราอยากพูดอย่างนั้นนะโง่แสนโง่กว่าตามเราอยากจะพูดสนุกพูดหลับตาพูดอวดให้หลับตาธรรมดาคนตาบอดชักขี้คุยนะคนโง่ชอบคุยโอ้คุยโง่โอ้เก่งคนโง่มีคนโง่ทำตัวเป็นผู้ฉลาดมันก็น่าหัวเราะมันน่าหมั่นไส้คนฉลาดทำตัวเป็นคนโง่นี่โอ้จับได้เมื่อไหร่มันผิดกันนะคนฉลาดทำตัวเป็นคนโง่จับไม่ได้ง่ายๆถ้าคนโง่ทำตัวเป็นคนฉลาดนี่พอแยบมันก็รู้ทันทีอาการที่พูดอยู่เวลานี้พระอรหันต์ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านยังนอนหลับได้อยู่นั่นมันคือไม่ใช่พระอรหันต์นี่ก็คือมันโง่จะตายมันอวดฉลาดมันก็ขายเต็มเตาแล้วสิพระอรหันต์ท่านนอนท่านเห็นตื่นท่านฟังสิพระอรหันต์ท่านหลับก็ดีท่านตื่นก็ดีถ้าไม่เห็นตื่นท่านเราไปตื่นอะไรเป็นบ้ากับเราทั้งที่เราก็ไม่ได้อรหันต์เห็นอะไรจะอวดตัวเองถ้าไม่ใช่แบบตาบอดชนต้นไม้แล้วยังอวดดีว่าสมหวังแล้ววันนี้ว่ะผมเจตนากูแล้วที่กูพยายามมันจะโดนมันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะต้นไม้ต้นนี้วันนี้สมใจกันแล้วล้มลงไปแล้วยังหันหน้าไปนู่นหันหลังให้ต้นไม้ต้นนั้นอีกยังหันหน้าไปยังไม่ถูกต้นไม้กูพยายามโดนมันตั้งแต่วานไม้ต้นนี้วันนี้สมหวังแล้วสมหวังแล้วที่หน้าผากมันแตกนั่นเรามองยังไม่มองดูต้นไม้ตัวที่สมหวังเลยนะตัวที่เป็นคู่เดือดคู่แท้งเนี่ยยังมองเป็นนู่นเอาหันหลังให้ต้นไม้อีกยังไม่เห็นอีกนี่มันก็แบบเดียวกันไม่ได้ว่าตัวโง่ไม่ว่าตัวตาบอดนั่นคนโง่คนฉลาดเป็นอย่างนี้คนฉลาดทำตัวเป็นโง่โง่จับไม่ได้แอบยันมากหรือฐานที่โง่ไปเสียเนี่ยถึงที่สถานที่ฉลาดเหตุการณ์มันบอกเองเป็นไปในหลักธรรมชาติของท่านเองเป็นของเขาเองคนตรงนั้นผิดกันอย่างนี้
ฆ่ากันตั้งหน้าตั้งตานะในวาระที่เข้าพรรษาเป็นวาระที่ไม่ค่อยมีการมีงานเราระวังมากที่สุดเรื่องการงานที่เข้ามาทำลายวงปฏิบัติคือจิตภาวนาแล้วถืองานนี้เป็นสำคัญมากสำหรับพระปฏิบัติของเราไม่เห็นงานอื่นใดเป็นของสำคัญยิ่งกว่างานนี้การทำอะไรก็ตามหากมีความจำเป็นจะทำก็ทำต้องมีกฎมีเกณฑ์เอาไว้ไม่ทำเพื่อไม่เป็นบ้าไปกับงานนั้นเพราะอันนั้นมันออกง่ายๆเรื่องที่มันพาให้ออกง่ายๆเรื่องอันนี้ระวังมากนะเพราะมันมาจากแซงเสมอมันชอบฉลาดหาเรื่องมันยุ่งหาเรื่องทำลายอยู่เรื่อยมันไม่ได้มองหัวหน้าเลยเวลามันจะฉลาดถูกกิเลสลากจมูกไปมันไม่รู้ว่าถูกกิเลสลากจมูกมันยิ่งอวดรู้อวดฉลาดไปเรื่อยกิเลสมันผลักมันดันออกไปไม่รู้ทำอะไรมันมักเลยเถิดก็กิเลสมันเคยพอดีเมื่อไหร่มันเลยเถิดอยู่ตลอดเรื่องของกิเลสทำไมมันจะไม่ลากคนไปให้เลยเถิดอ่ะถ้าทำต้องมีความพอดีอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมทำจะกะระยะให้เหมาะเลยเอาละวันนี้คือตอนนี้ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากวัตถุ หรือสังคมหรูหราแต่มาจากคำว่าพอโอวาทธรรมหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ